อบเต้นมากเป็นอะไรมากไหมเนี่ยวันนี้คือธีมอะไรครับคุณแม่อ้าวพ่อไม่ได้ดูสวัสดีสวัสดีเจ้าพบกับเมนูบักโคนะเจ้าอีป้อจะเยอะเมนูอะไรอย่างเพื่อข้าเจ้ากินเจ้าวันนี้ทำขนมยอดฮิตที่ใครๆก็ชอบและคิดว่าเป็นขนมที่ไร้ประโยชน์แต่จริงๆแล้วเฮ้ยมีประโยชน์นะครับผมไม่น่าเขาถึงดังกันไปทั่วโลกเมนูที่ทำก็คือโดนัทนั่นเองแต่งตัวได้เข้ากับเมนูมากเลยเจ้าโดนัทแล้วก็แต่งตัวเป็นกาสลองได้พอก่อนโอ้ยเพื่อเพิ่นจะงามเหมือนยาย่าแค่น่ะโอ้ยเอาล่ะสิ่งที่เราจะทำนะครับผมก็คือการผสมแป้งนะฮะก่อนอื่นเรามียีสต์อยู่เราจะละลายยีสต์ในนมก่อนนะฮะทำไมยีสต์มีประโยชน์ต่อเด็กนะครับพูดง่ายๆยีสต์นะครับผมจะไปปรับน้ำตาลในเลือดของเรานะครับผมซึ่งอันนี้ก็ช่วยสร้างความสมดุลให้กับเลือดของเราช่วยเรื่องหลอดลมคุณด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องประสาทการหายใจหรือว่าการรับรู้ของกลิ่นนะฮะในเรื่องของประสาทตัวนั้นก็จะดีขึ้นด้วยก่อนอื่นแป้งในประสงค์นะฮะเทใส่ใน KitchenAid เลยนะครับผมเนยไปเดี๋ยวเราจะเริ่มตีเนยกับแป้งให้เข้ากันก่อนเบอร์2นะฮะมันช่วยบอกให้เข้ากันแล้วก็เรามีนมผงของลูกน้อยนะฮะเราก็สามารถผสมลงไปด้วยได้เลยแม่หญิงอยากช่วยใช่ไหมแม่หญิงก็ค่อยๆเทนมเนาะช่วงนี้ผมเองก็จะเทน้ำตาลลงไปนะครับโอเคแล้วก็ไข่นะฮะไข่ทั้งลูกเลยคะครับผมก็จะตีไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนอื่นเลยทำไมจะถึงพูดเหนือได้ครับทีละก่อนเนี่ยเพิ่นเคยอยู่ที่บ้านที่เป็นคนเหนือแล้วเราก็ต้องอู้ภาษาเหนือส่วนใหญ่แล้วคนก็จะชอบมาถามว่าน้องว่าอ้าวเป็นคนเหนือหรือเปล่านี่นะบางทีเราก็จุไปเนาะบอกว่าใจคนเหนือแต่บางทีเราก็บอกไปว่าบัดใจเจ้าบัดใจเจ้าไอ้ฟังกันอยู่ก่อนฟังอยู่กะฟังพูดไปเรื่อยสวยงามก็นวดนะครับนวดแป้งนะฮะแล้วก็คลึงนะฮะจนแป้งเริ่มมีความนุ่มเบาและหายชื้นผมก็หั่นประมาณเนี่ยฮะไม่ได้ใหญ่มากมายโดยที่เราทำนี้จะทำคล้ายๆของอิตาลีคือพูดง่ายเขาเรียกบอมบ้าถ้าของไทยเนี่ยใกล้เคียงสุดก็เหมือนแก้วตาโบก็คือที่เขาเรียกซาลาเปาคือเดี๋ยวขอร้องเถอะใครรู้จักไอ้แก้วตาโบนี่บ้างอะถึงขั้นทะเลาะกันเลยว่าอะไรรู้ป่ะนอนอยู่เตงเขาอยากกินแก้วตาโบแก้วตาโบคืออะไรยังไม่รู้จักเลยแก้วตาโบคือปลาท่องโกยที่มันขายกับปลาท่องโกอะใครเรียกว่าแก้วตาโบช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าคุณรู้จักแก้วตาโบหรือเปล่าตอนนี้เราก็จะมาลองทดลองกันครับผมว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ drop ไปแบบง่ายๆนะฮะด้วยการใช้และแน่นอนครับเราก็ต้องกลิ้งเขาไปเรื่อยๆกลมสวยงามครับเพื่อปั้นรูปอะไรดอกแคร์เหรอคะดูไม่ออกเหรอคะสุกแล้วนะฝับเอ้ยเหมือนแก้วตาโบเลยไม่สุกค่ะอีกนิดนึงไหมฮะนี่ผมก็เลยทำให้เป็นริงแบบนี้แล้วลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงไปละมาเราลองทำหลายๆแบบนะครับผมเป็นฟันโดนัท at home แล้วกันผลไม้วันนี้ก็เช่นเคยครับผมก็เป็นแอปเปิลก็ดีกีวีก็ดีเชอร์รี่ก็นิดหน่อยเนาะพร้อมละเบอร์รี่ของลูกนะฮะก็คือผสมไปก็เป็นประยุกต์นะฮะเอาคาร์โบไฮเดรตกับคุณสมบัติของยีสต์เข้ามาอยู่เป็นเชิงขนมก็ดีแต่ว่าใส่คุณประโยชน์ของผลไม้เข้าไปด้วยเอาล่ะของลูกเรียบร้อยคราวนี้ก็มาของผู้ใหญ่มาครับสิ่งที่ผมได้เตรียมไว้มันคือนูเทลล่านี่แหละแล้วโดนัทมีรูอย่างนี้ทำไงก็ไม่ยากเลยครับไปเลยนั่นแหละบึ๊บไอซิ่งซะหน่อยแค่นี้นะฮะถือว่าเรียบร้อย
นี่ เบบี้บอยยอมมี โอ้โหแปลว่าเมนูนี้ประสบความสำเร็จนะคะ มันก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวอีกอย่างหนึงนะ แต่ต้องระวังเรื่องหม้อทอดอย่างเดียวว่ามันร้อนนะ ตอน คะ นี้เพื่อนๆเจอปัญหาของลูกๆไหมรูดตัวแบบว่าคือตั้งแต่เดินได้เริ่มวิ่งได้นี่คือไม่ชอบที่จะให้อุ้ม แต่กล้องซูมเลยค่ะ เขาจะชอบเต้นมากอ่ะตึ้ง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 โอ้โหดูท่า ที่รัก เนี่ยมันเยิ้มอยู่ข้างในนี่ เปิ้ลจะฮื้อรางวัลกับเป็นดอกกระสลองคือดอกกระสลองแปลว่าฮักเนอร์จุ๊บ ชีวิตผมดีมากเลยทุกวันนี้คือผมไม่เคยเบื่อเลยคุณเชื่อไหมจนบางทีผมถึงขั้นต้องโทรไปหาเพื่อนแล้วบอกเฮ้ยช่วยมาเล่นกับเมียกูหน่อยดิกูไม่ไหว งั้นวันนี้เราจะปิดเทปนะคะ ด้วยภาษาเหนือที่จะสอนคุณชาคิดนะคะ ครับ สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้า จะมีเมนูอะไรอย่างของบักโพ จะมีเมนูอันหยังของบัคโพ คอยติดตามหมูเฮาตุยเนอร์ คอยติดตามหมูเห่าตัวเนอร์ บายบายเจ้า บ๊ายบายได้ด้วยเหรอ